วันนี้มารีวิวที่พักสำหรับครอบครัวที่มีเด็กนะครับเป็นที่พักติดทะเลที่หัวหินครับห้องพักสะอาดนะครับขนาดกำลังดีมีไดร์เป่าผมและอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบเลยครับที่นอนนุ่มมากครับขอเตียงเด็กเบบี้คอทได้ด้วยมาถึงก็รีบเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเลยเพราะว่าสวนน้ำที่นี่อลังการมากครับเดี๋ยวพาไปดูเลยขนาดมาวันอาทิตย์นะเราก็คิดว่าคนน้อยแล้วนะครับก็ยังเจอเด็กๆเต็มสระเลยนะครับสไลเดอร์มีหลายขนาดครับเลือกเอาเลยครับเอาให้จุใจไปเลยสำหรับเด็กเล็กนะครับแนะนำให้ใส่ชุดชูชีพแบบน้องกวางตุ้งนะฮะจะเล่นสนุกขึ้นอีกครับเล่นน้ำจืดแล้วก็อยากไปเล่นน้ำเค็มนะครับด้านหลังของที่พักสามารถเดินตรงออกชายหาดได้เลยนะแล้วชายหาดที่นี่สวยด้วยสิทำกิจกรรมได้หลากหลายนะครับเป็นลานกว้างๆเรียบๆตลอดแนวเลยครับเขาบอกว่าพาเด็กๆเล่นทรายบ่อยๆเนี่ยเสริมพัฒนาการดีนะครับน้องกวางตุ้งนี่ชอบมากรอบนี้ผมจองมาพร้อมอาหารเช้านะครับมีอาหารเช้าหลากหลายแนวให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยครับเราสามารถทำแพนเค้กกินเองได้ด้วยนะครับที่ห้องอาหารของเขาเนี่ยมีเก้าอี้เด็กบริการด้วยนะครับที่นี่Western หัวหินครับ